มีสมาชิกในกลุ่มไฟฉายนะครับส่งไฟฉาย Nectos ตระกูล TA มาให้ผมทดสอบแล้วก็รีวิวแสงทั้งหมด3รุ่นนะแล้วก็รวมที่อยู่ในมือผมอีก2รุ่นนะครับนั่นก็เป็นที่มาของคลิปนี้ครับรีวิวแล้วก็ทดสอบ Nectos ตระกูล TA หรือ TA Series นะครับทั้งหมด5รุ่นเลยวันนี้ผมจะทดสอบแสงลองแสงแล้วก็เปรียบเทียบกันให้ดูว่าแต่ละตัวแสงเป็นยังไงเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า5รุ่นในมือผมนั้นมีตัวไหนบ้างโอเคครับลุยกันมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมเริ่มที่ตัว TA 30W ครับตัวนี้สเปคคร่าวๆก็คือสว่าง 1,500 ลูเมนระยะส่องไกล 275 เมตรครับและตัวนี้มีความพิเศษกว่าเพื่อนนั่นก็คืออุณหภูมิแสงของเขานะครับอยู่ที่ 4,500 เคลวินแสงออกแนวเหลืองครับจะสวยยังไงเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันส่วนสเปคอื่นๆที่จำเป็นนะครับผมใส่ไว้ที่หน้าจอแล้วก็สามารถดูประกอบการรีวิวแสงได้เลยครับโอเคครับไปดูตัวต่อไปกัน และก่อนที่มันจะมืดนะครับผมอยากให้ทุกคนดูฉากรับแสงในตอนกลางคืนของเราในขณะที่ยังมีแสงอยู่สภาพแวดล้อมจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้แน่นอนครับเป็นคลิปทดสอบ5รุ่นแล้วก็ทดสอบแบบจัดเต็มมากๆผมจะมีหลายสถานที่นะแต่ให้ดูตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับว่าฉากรับแสงตอนกลางคืนของเรานั้นจะเป็นแบบนี้และถ้าผมลองยิงแสงไปครับแสงที่ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือยังไม่มืดให้ทุกคนเห็นก่อนต้นมะพร้าวครับ โอเคครับเดี๋ยวมืดสนิทเรามาทดสอบแสงลองแสงในแต่ละหัวข้อกันแบบจัดเต็มกันเลยมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ TA 30W แสง 4,500K แล้วก็ผมใส่ไปที่แสงระดับ High ก็คือสูงสุดของเขานะครับลักษณะแสงที่ได้ของเขาจะเป็นแบบนี้นะแสงสวยมากนะครับออกเหลืองๆแล้วก็ไปที่ต้นมะพร้าวดูจะได้แสงประมาณนี้ครับไล่ลงมาจากซ้ายไปขวาด้านล่างตรงกลางครับลักษณะแสงที่เห็นจะเป็นแบบนี้จากนั้นผมปิดแสงครับเปิดให้ดูอีกทีนึงเพื่อเห็นความแตกต่างแล้วก็ผมจะถือเดินเข้าไปนะครับแสงระดับไฮเลยนะครับสูงสุดของเขาเลยให้เห็นแสงกันชัดๆนี่เป็นตัวแรกนะครับ Nectos TA 30Wโอเคครับตัวต่อมาครับมาดู TA 34ครับตัวนี้ 1,600 ลูเมน303 เมตรนะครับอุณหภูมิแสงน่าจะประมาณ 6,000 ถึง 6,500 เคลวินนะออกแนวสีขาวนะครับตรงกลางแล้วก็ไปที่ต้นมะพร้าวครับแสงได้ประมาณนี้ไล่ลงมาด้านล่างครับซ้ายไปขวาแล้วก็ดูด้านล่างของเขานี่คือลักษณะแสงที่เขาทำได้จากนั้นมาตรงกลางครับผมปิดเพื่อให้เห็นความแตกต่างเปิดกับไม่เปิดจากนั้นยิงแสงระดับไฮไปอีกทีนึงแล้วก็จะถือเดินเข้าไปนะครับ TA 30C ครับ 1,600 ลูเมน303 เมตรผมสายให้ดูช้าๆลักษณะแสงที่ได้นะครับนี่คือจุดที่เราทดสอบลักษณะแสงนะจะเห็นได้ชัดเจนว่าลักษณะแสงของเขาเป็นแบบไหนนะครับคาแรคเตอร์แสงของเขาโอเคครับตัวต่อมาจะเป็น TA 30D ครับรุ่นค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะตัวนี้ 2,200 ลูเมนแล้วก็ 410 เมตรครับลักษณะแสงนี้ตรงกลางจะเข้มกว่าเพื่อนๆที่ผ่านมา2รุ่นนะครับจากนั้นไปที่ต้นมะพร้าวพุ่ง 410 เมตรครับต้นมะพร้าวนี่ก็จะเห็นประสิทธิภาพของเขาชัดเจนนะไล่ลงมาครับแล้วก็ไล่จากซ้าย
ไปขวาไล่มาข้างล่างครับความทะลุทะลวงแล้วก็ตรงกลางตัวนี้จะได้ความทะลุทะลวงแล้วก็เข้มของสปอตนะครับสปิลก็กว้างผมปิดให้เห็นความแตกต่างแล้วก็เปิดแสงอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะเดินเข้าไปให้ดูครับ 2,200 ลูเมน 410 เมตรที่ค่าความสว่างสูงสุดของเขาเลยผมเดินมาจุดเดียวกันนะครับมายืนจุดเดียวกันให้เปรียบเทียบสายให้ดูช้าๆครับโอเคครับมาต่อกันที่ตัวที่4ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่แล้วครับ TA 30 C Max ครับ 3,000 ลูเมน 390 เมตรตรงกลางจะเข้มแล้วก็ความสว่างเพิ่มขึ้นจาก3ตัวแรกเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็390 เมตร2ต้นมะพร้าวสบายชิวๆนะครับไล่ลงมาซ้ายไปขวาด้านล่างครับดูความทะลุทะลวงของเขานี่ครับส่องทะลุต้นไม้แล้วก็มาที่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งให้ดูลักษณะแสงแบบชัดๆช้าๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจปิดแสงลงครับนี่คือความแตกต่างเปิดกับไม่เปิดจากนั้นเปิดอีกทีที่ 3,000 ลูเมนเช่นเคยจากนั้นผมจะเดินเข้าไปนะครับที่ค่าความสว่างสูงสุดเช่นเคยครับ 3,000 ลูเมน 390 เมตรยืนตรงจุดเดิมแล้วก็ส่องให้ทุกคนเห็นช้าๆชัดๆว่าแสงที่ได้ของเขาจะเป็นแบบนี้ตัวนี้ TA 30 C Max นะครับสายมาซ้ายครับโอเคครับมาที่ตัวที่5ตัวสุดท้ายครับพี่ใหญ่แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดเลย TA 30 D Max ครับ 4,000 ลูเมน 450 เมตรแสงที่ได้ลักษณะแสงของแต่ละตัวที่ผ่านมานั้นผมว่าใกล้เคียงกันนะครับจะต่างกันที่ความพุ่งระยะส่องแล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดนะ450 เมตรไปที่ต้นมะพร้าวนี่มันชิลมากๆนะผมไล่ลงมาครับจากนั้นซ้ายไปขวาจากนั้นด้านล่างดูความทะลุทะลวงครับตัวนี้แรงสุดเลยนะ 4,000 ลูเมนสว่างมากๆนะครับแล้วก็มาที่จุดตรงกลางเหมือนเดิมให้ทุกคนเห็นลักษณะแสงของเขานะ5รุ่นลักษณะแสงใกล้เคียงกันเลยนะครับสปอตตรงกลางเข้มแล้วก็สปิลค่อนข้างหนาผมปิดให้ดูความแตกต่างปิดกับเปิดแสงนะครับคราวนี้เปิดอีกทีหนึ่งแสงที่ได้เป็นแบบนี้ผมจะถือเดินเข้าไป4,000 ลูเมนแล้วก็450 เมตรครับยืนตรงจุดเดิมช้าๆให้ทุกคนเห็นแสงกันแบบพินิจพิจารณาได้เลยสายมาฝั่งซ้ายครับฝั่งขวากลับมาตรงกลางครับสำหรับพี่ใหญ่สุดในการทดสอบครั้งนี้ 4,000 ลูเมนโอเคครับคราวนี้จะเป็นฐานทดสอบแสงระยะไกลนะครับจากที่ทุกคนเห็นต้นไม้พุ่มไม้ด้านหน้าตรงกลางภาพนะครับมันจะมี3พุ่มระยะผมกะคร่าวๆ200 ถึง 250 เมตรครับน่าจะเป็นระยะที่เราได้ใช้งานกันบ่อยๆแล้วก็เหมาะกับการทดสอบนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้คือผมเร่งแสงกล้องนะจากนั้นผมจะเร่งไปที่แสงปกตินะครับปรับ ISO ไปที่แสงปกตินะครับและแสงปกติของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงที่ได้แต่ละตัวจะเป็นยังไงครับผมเริ่มจากตัวแรกครับ TA 30W ตัวนี้ 1,500 ลูเมนระยะส่องไกล275 เมตรครับแสงที่ได้ส่องถึงวัตถุที่250 เมตรชัดเจนนะครับ3พุ่มตรงกลางพอปิดแบบนี้เปิดอีกทีนึงจากนั้นผมจะซูมให้ดูนะเพื่อให้เห็นชัดๆว่าเขาส่องถึงนะครับนี่พุ่มตรงกลางพุ่มซ้ายครับแล้วก็พุ่มด้านขวาถ้าปิดตอนซูมเป็นแบบนี้นะครับเห็นเป็นเงาตะคุ่มนะจากนั้นเปิดครับโอเคคราวนี้ผมจะซูมเอาออกมาให้เห็นระยะปกตินี่ครับตัวต่อมาครับ
TA 30C 1,600 ลูเมน303 เมตรครับส่องถึงแบบชิวๆอยู่แล้วนะครับถ้าผมปิดแสงที่ได้เป็นแบบนี้ยิงแสงไปอีกทีหนึ่งครับพุ่มซ้ายพุ่มกลางแล้วก็พุ่มขวานะครับจากนั้นมาซูมเอาดูกันชัดๆเลยนี่ครับตรงกลางไม่มีปัญหา 1,600 ลูเมน303 เมตรนะครับพุ่มซ้ายครับถ้าสายมาก็เห็นชัดพุ่มขวาสายมาก็เห็นชัดนะครับผมปิดตอนซูมแสงที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นเป็นตะคุ่มเป็นเงานะจากนั้นเปิดอีกทีหนึ่งนี่ครับพอเปิดก็แสงแบบนี้เลยผมจะซูมเอาออกมาตอนนี้มีรถนะครับผมปิดไปก่อนโอเคครับรถผ่านไปแล้วผมจะซูมเอาออกมานะครับซูมเอาออกมาก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับปิดแล้วก็เปิดจากนั้นผมจะค่อยๆไล่แสงกลับมานี่ครับดูต้นไม้ที่อยู่ระยะใกล้กว่าฝั่งถนนแล้วก็ไล่แสงกลับมาครับมาต่อกันที่ตัว TA 30D ครับ 2,200 ลูเมน410 เมตรค่อนข้างจะชัดเจนกว่าเพื่อนเลยนะฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวานะครับถ้าปิดแสงแบบนี้เปิดอีกทีหนึ่งจากนั้นซูมเอาเข้าไปดูกันเลยครับระยะประมาณ200 ถึง 250 เมตรนะชัดๆเลยนะครับนี่ครับแสงจะได้ประมาณนี้ถ้าผมปิดตอนซูมแสงเป็นแบบนี้ครับแล้วก็เปิดมาอีกทีแล้วก็จะซูมเอาออกมาให้ดูซูมเอาออกมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับจากนั้นมาดูไล่ระดับแสงลงมานี่ครับข้างๆตรงนี้เป็นต้นมะพร้าวนะระยะไกลพอสมควรแล้วก็ค่อยๆไล่แสงกลับมานะครับโอเคครับตัวต่อมาครับมาเริ่มกันที่ตัว TA 30C Max ครับเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะ 3,000 ลูเมน390 เมตรครับไม่ต้องซูมก็เห็นชิวๆนะครับว่าส่องถึงแล้วก็ชัดเจนมากๆปิดจะเป็นแบบนี้เปิดอีกทีคราวนี้ผมซูมเข้าไปดูรายละเอียดกันครับนี่ครับแสงถึงแบบไม่ต้องซีเรียสเลยอาจจะโฟกัสยากนิดนึงแมงมันบินตอมหน้ากล้องนะครับมันมากับแสงนี่แหละถ้าผมปิดตอนซูมนะครับเราก็จะเห็นเงาตะคุ่มจากไฟของถนนนะเปิดอีกทีหนึ่งครับชัดเจนไม่มีปัญหานะครับระยะแค่นี้สเปคของเขาก็กินอยู่แล้วคราวนี้ผมจะซูมเอาออกมาซูมเอาออกมาเรียบร้อยนะครับจากนั้นมาดูแสงระยะใกล้ๆกันบ้างไล่ออกเข้ามาต้นมะพร้าวครับฝั่งซ้ายถนนแล้วก็ไล่ลงมาครับโอเคครับประมาณนี้มาดูตัวสุดท้ายครับ TA 30D Max 4,000 ลูเมน450 เมตรไม่ต้องซูมก็รู้ว่าถึงนะครับชัดเจนมากตรงกลางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาถ้าผมปิดเป็นแบบนี้เปิดอีกทีหนึ่งจากนั้นซูมไปดูรายละเอียดครับตรงนี้ถ้ากล้องมันโฟกัสได้นี่ก็คือรายละเอียดชัดเจนนะครับเห็นกิ่งก้านสาขาเลยนะ 4,000 ลูเมนนี่แสงดีมากๆครับปิดตอนซูมครับแสงเป็นแบบนี้จากนั้นเปิดอีกทีหนึ่งตอนซูมแล้วก็จะซูมเอาออกมาให้เห็นความแตกต่างนี่ครับซูมเอาเป็นแบบนี้จากนั้นมาดูระยะใกล้แล้วก็ผมปิดให้มอไซค์ก่อนแล้วก็ไล่แสงกลับมาอีกทีนึงนะครับต้นมะพร้าวก่อนไล่แสงลงมาโอเคครับนี่เป็นอีกโลเคชันหนึ่งนะครับที่ผมจะทำการทดสอบ Nectos TA Series ทั้งหมด5ตัวของผมก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆก่อนที่แสงมันจะมืดนะครับแล้วก็ผมจะส่องเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนตัวนี้แสงออกเหลืองๆครับผมขยับให้ดูนิดนึงแล้วก็เจ้าตัวนี้เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันทั้ง5รุ่นว่าจะทำได้ดีขนาดไหนตัวไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างครับโอเคผมถือเดินให้ดูครับ TA 30W
TA 30C ครับถือเดินให้ดูในสภาพแวดล้อมตรงนี้TA 30D ครับตัวนี้มองด้วยตาเปล่าคือมันพุ่งกว่าเพื่อนเลยนะ410 เมตรจาก3ตัวแรกนะครับTA 30 C Max ครับตัวนี้ถือเดินสบายใจมากจากค่าความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับสว่างสุดๆ TA 30D Max ครับ 4,000 ลูเมน 450 เมตรตัวนี้ถือเดินสบายมากๆแล้วก็พุ่งมากๆมาถือเดินกันบ้างนะครับผมเริ่มจากเจ้าตัวแรกก็คือ TA 30W ครับแล้วก็จะไปที่เทอร์โบเลยแสงไฮเลยนะครับนี่คือแสงไฮของเขานะ 4,500 เคลวินแสงจะเหลืองๆนวลตาแบบนี้นะครับจากนั้นผมจะเอาแสงลงให้ดูนี่ครับแล้วก็ถือเดินกันไปเลยแสงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับให้ทุกคนเห็นความแตกต่างกันได้เลยผมจะเดินถึงจุดเดียวกันนะครับแล้วก็เดินกลับนะในแต่ละตัวเพื่อดูลักษณะแสงในแต่ละตัวว่าแตกต่างกันยังไงนะครับมาถึงเสาไฟตรงนี้ผมจะเลี้ยวกลับนะแล้วก็ส่องด้านข้างให้ดูนิดนึงด้านข้างครับคราวนี้ก็จะเดินกลับตัวต่อมาเป็น TA 304ครับหรือ 30C นั่นเองไปที่แสงไฮของเขาเลยค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้จะสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ทุกคนจะเห็นว่าลักษณะแสงนั้นยังเหมือนเดิมนะนี่ครับลักษณะแสงนี่ผมว่าเหมือนเดิมเลยต่างแค่ความสว่างแล้วก็ระยะส่องนะครับถ้าเอาแสงลงแล้วก็ยกขึ้นอีกทีหนึ่งผมจะไปที่แสงไฮของเขายาวๆเลยนะให้เห็นมือด้วยนะครับอาจจะไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับให้ทุกคนเห็นเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงถึงเสาไฟด้านซ้ายนั้นผมจะเลี้ยวกลับนะครับเหมาะกับการถือเดินไหมผมว่าใช้ได้นะแม้ว่าลักษณะแสงของเขาจะออกไปทางพุ่งมากกว่าคราวนี้ก็ส่องในที่ที่มันมีช่องให้ส่องนะดูรายละเอียดดูความทะลุทะลวงของเขานะครับจากนั้นผมจะหันหลังกลับตัวต่อมาครับ TA 30D ไปที่แสงไฮของเขาเลยโอเคครับนี่คือแสงไฮ 2,200 ลูเมนระยะส่องไกล 410 เมตรนะครับอันนี้ก็จะกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมปรับมุมกว้างนิดนึงนี่ครับเขามีความพุ่งนะครับปลายแสงนั้นเข้มกว่าเพื่อนที่ผ่านมานะถ้าเอาแสงลงนะครับเป็นแบบนี้จากนั้นก็ผมจะถือโดยให้เห็นไฟฉายแบบนี้จะเห็นว่าตรงกลางของเขาเข้มแล้วก็ไปได้ไกลกว่า2ตัวที่ผ่านมานะสปีลกว้างกว่านะครับจากค่าความสว่างที่เพิ่มขึ้น 2,200 ลูเมนรวมไปถึงระยะส่องที่ 410 เมตรตัวนี้เป็นสายพุ่งเลยแหละแต่ว่าถือเดินเหมาะไหมผมว่าได้อยู่นะครับได้อยู่คราวนี้ก็มาจุดที่มันเ
เป็นช่องว่างให้ส่องดูความทะลุทะลวงครับคราวนี้เราถือเดินกลับนะครับตัวต่อมาครับ TA 30C Max ครับตัวนี้มีคำว่า Max ต่อท้ายและ 3,000 ลูเมนครับ390 เมตรเปิดเลยผมจะไปที่เทอร์โบอาร์แสงไฮเลยนะครับนี่คือแสงไฮของเขา 3,000 ลูเมนก็จะได้เปรียบนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็พุ่งน้อยกว่าตัว 30D นิดนึงนะตัวนี้390 เมตรนะครับแต่ว่าจุดได้เปรียบก็คือสปิลเขานั่นแหละความสว่าง 3,000 ลูเมนเอาแสงลงยกขึ้นแล้วก็ผมจะถือให้เห็นมือจะเป็นการส่องในลักษณะเดียวกันนะครับแสงสวยใช้ไฟฉายแสงแบบนี้แล้วรู้สึกสนุกนะครับมันตัดขอบส่วนมืดส่วนสว่างชัดเจนแล้วก็ความร้อนที่แสงเพิ่มขึ้นนะครับความร้อนก็เพิ่มเร็วแล้วก็อาจจะดรอปเร็วนะถ้ามันดรอปก็คือให้ดรอปไปเลยจากนั้นก็ส่องทะลุตรงช่องว่างนะครับนี่ความทะลุทะลวงถือแสงไฮหรือแสงสูงสุดของเขายาวๆเลยนะโอเคครับเดินกลับกันเหลืออีก1ตัวมาถึงตัวสุดท้ายครับที่ใหญ่สุดสว่างสุดส่องไกลสุดนะครับ TA 30D Max 4,000 ลูเมน450 เมตรครับไปดูกันเลยนี่คือแสงไฮของเขาค่าความสว่างสูงสุดนะถ้าเอาแสงลงเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นผมจะไปที่แสงไฮเลยสปิลล้นเฟรมนะด้านบนนะครับ 4,000 ลูเมนมันก็ได้เปรียบแน่นอนแถมตรงกลางก็ได้พุ่งด้วยนะครับนี่คือพี่ใหญ่สุดเลยให้ทุกคนดูนะถ้าแสงดรอปก็ดูเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้สว่างสุดมันก็น่าจะร้อนสุดแล้วก็แสงดรอปด้วยแต่ดรอปตอนไหนก็มาดูกันถือเดินให้ดูชัดๆนะครับเป็นข้อมูลตัดสินใจให้สมาชิกให้ FC ดูแล้วก็มาถึงจุดนี้เข้าไปจุดที่มันเป็นร่องเป็นช่องนะครับดูความทะลุทะลวงนี่ถ้าใกล้ๆนี่ก็จะโอเวอร์นิดหนึ่งนะนี่ครับเสาไฟคราวนี้เดินกลับครับตัวสุดท้ายแล้วผมก็จะได้กลับบ้านแล้วเพราะว่าช่วงนี้ไว้ใจฟ้าฝนไม่ได้เพื่อนผมสาบานไว้เยอะครับส่วนผมนั้นไม่เคยแต่ก็ต้องเซฟตัวเองนี่ให้ดูมือถือแบบนี้นี่ชิวๆสบายๆแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะเนี่ยผมให้ดูนะครับในระหว่างตัวไฟฉายกับพื้นอาจจะมีไฟสีแดงจากหัวกล้องด้วยนะครับผมติดไฟสีแดงไว้แล้วก็ดูด้านบนเหมือนกันเปียบนะครับแต่ละรุ่นโอเคครับสำหรับการทดสอบ5รุ่นใน TA ในตัว TA Series TA 30 Series นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยเดี๋ยวคลิปตัดไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับว่าคลิปถัดไปนั้นผมจะเอาตัวไหนมารีวิวมาทดสอบให้กับทุกคนดูกันแล้วก็ขอบคุณสมาชิกในกลุ่มไฟฉายนะครับผมเรียกว่าป๋าแหนะนะครับก็คือล็อกอินป๋าแหนะอาแหนะครับนะครับเป็นคนที่ส่งไฟฉาย3รุ่นมาให้ผมดูและทดสอบนะครับรวมกับของที่ผมมีในมือก็เป็น5รุ่นนะตอนนี้ก็น่าจะจบครบถ้วนพอสมควรนะครับขออนุญาตปิดการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ตรงนี้คือแสงน่าจะดรอปนะผมว่าโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเรารีวิวกันถึง5รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอพูดถึงระบบ UI หรือ User Interface หรือระบบสวิตช์ของเขานั่นเองนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะเขาใช้สวิตช์เหมือนกันนะครับก็คือเป็นแบบกดที่ได้ไฟฉายแล้วก็ถัดลงมาจะมีระบบวงแหวนนะครับผมใช้เจ้าตัวใหญ่แล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆขออนุญาตเก็บเจ้าตัวเล็กนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ
ตรงนี้ผมหมุนไปที่ระบบแท็กนะครับ TAC ก็คือ Tactical เป็นระบบที่ผมใช้บ่อยที่สุดกดทวิตท้ายครึ่งหนึ่งครับกดติดนะครับปล่อยดับกดติดปล่อยดับโดยแสงที่ติดก็คือแสงระดับ High หรือค่าความสว่างสูงสุดของเขาเลยปล่อยดับแต่ว่าถ้าเรากดลงสุดนะครับกดลงสุดเนี่ยเขาจะเป็นสโตรบอีกรอบนึงนะครับกดครึ่งหนึ่งติดปล่อยดับกดครึ่งหนึ่งติดปล่อยดับกดครึ่งหนึ่งแล้วก็กดสุดเนี่ยจะเป็นสโตรบซึ่งระบบ UI นี้คนเล่นไฟฉาย Tactical นะครับชอบมากๆผมปิดไปก่อนนะตาลายแล้วคราวนี้มาดูระบบวงแหวนนะครับถัดจากสวิตช์ลงมาตอนนี้ผมใช้ Tactical ก็คือระบบเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้ผมจะหมุนไปที่ล็อกนี่ครับให้ดูผมหมุนไปที่ล็อกนะสวิตช์ของเขาจะไม่ทำงานนะครับกดเปิดไม่ติดนะเนี่ยผมกดให้ดูไม่ติดนะครับจากนั้นถ้าผมหมุนไปที่สัญลักษณ์1ขีดนะครับผมหมุนไปที่1ขีดแสงของเขาจะติดที่แสงระดับโลนะครับนี่คือแสงระดับโลจากนั้นไปที่2ขีดนะครับ2ขีดก็จะเป็นผมหมุนผิดด้าน2ขีดจะเป็นมีเดียมนะครับสว่างขึ้นมาจากนั้นถ้าหมุนไปที่3ขีดครับ3ขีดนี่ก็จะเป็นแสงระดับไฮหรือค่าความสว่างสูงสุดนะในขณะที่ผมเปิดไฮอยู่นะครับผมสามารถกดสวิตช์ท้ายแบบกดสุดนะครับเขาก็ยังเป็นแสงสโตปให้อยู่เพราะฉะนั้นนี่คือระบบสวิตช์ของเขานะพอหมุนไปที่ล็อกนะครับหมุนสวิตช์ไปที่ล็อกก็ตัดการทำงานทุกอย่างนะครับเวลาพกไฟฉายในกระเป๋าหรือใส่ซองใส่พกพาอย่างนี้นะครับก็สามารถล็อกได้หรือถ้าจะให้ชัวร์จริงๆก็คือหมุนสวิตช์ออกนิดหนึ่งนะครับคลายเกียร์ออกก็จะล็อกแบบเซฟตี้มากๆนี่คือระบบสวิตช์ของเจ้าตัว Nectos นะครับ TA30 Series นะไม่ว่าจะเป็น W TA30 C TA30D แล้วก็ C Max D Max นะครับเหมือนกันเลย